ไม่ได้อยู่อังกฤษแล้วแต่ว่ากำลังเดินทางกลับไทยจริงๆเกรซควรจะนอนอยู่ once in a lifetime ปุ๊บตาแตกมีหยดน้ำตาทุกลูกเครื่องดีเลย์ไป45 นาทีอาหารแอนด์แมนขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจที่จะมาขอบคุณที่เกรซแบบรักตัวเองในส่วนนี้ถึงเมืองไทยแล้วร้อนมากยอรบุญI'm hereอะไรค่ะทุกคนเห็นสภาพแบบนี้ดิฉันเนี่ยไม่ได้อยู่อังกฤษแล้วแต่ว่ากำลังเดินทางกลับไทยตอนนี้เรามาต่อเครื่องที่กาตาร์นะคะทุกคนที่กาตาร์ตอนนี้เป็นเวลาตีห้านะคะแล้วเราบอร์ดดิ้งประมาณ7:05 นาทีเพราะฉะนั้นเรามีเวลาให้ใช้ประมาณ2 ชั่วโมงที่สนามบินที่เขาว่ากันว่าสวยที่สุดเขาว่าเองได้ก็ดูสักหน่อยตอนนี้เห็นต้นไม้แบบเรืองแสงแล้วอะความเอ็กซ์ตร้าใดๆเงินเหลือเชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่ให้ประโยชน์กับทุกคนที่มาแอร์พอร์ตนี้สร้างออกซิเจนให้กับผู้คนอย่างแน่นอนขำเมื่อกี้เราไปถามสตาฟนะคะว่าเราจะต้องไปเกตไหนเพราะไม่เห็นบนบอร์ดใช่ไหมจำไม่ได้แล้วเขาบอกบีอะไรสักอย่างแล้วเราก็จำไม่ได้แล้วต้องกลับไปถามใหม่ต้องเข้าใจได้ว่าดิฉันนอนมาประมาณ1 ชั่วโมง เมื่อคืนนอน3แต่ฉันว่าคืนนี้จะไม่นอนอีกเพราะว่าตั้งใจจะแบบปรับเวลาตัวเองให้เข้ากับเมืองไทยแบบอัตโนมัติพอกลับไปปุ๊บได้ทำงานเลยและนี่จะเป็นฟู้ดคอร์ทที่เราเห็นในชั้นแรกนะคะน่าจะมีหลายชั้นไปดูกันว่ามีอาหารอะไรบ้างจริงๆอาหารที่เรากินมันเครื่องมันแบบมันจิ๋มดิ่มมากมันแบบ appetizer เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือหิว ไม่รู้ว่าแบบสามารถรูดเครดิตการ์ดได้หรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนจ่ายไหวไหมเริ่มจากอะไรง่ายๆก่อนเลยคุณได้เลทเงิน USA นะคะแพงมากน้ำมาจากยอดเขาเลยไม่รู้ร้านนี้มีโถเลยนะคะแบบคล้ายๆแบบว่าที่กักเก็บน้ำบ้านเราปะ ทำไมนึกถึงบ้านย่าเลยอะทุกคนโก้$7คุณพาช่วยไม่รู้เลทเงินของกาตาร์แต่เชื่อว่าก็น่าจะแพงน่ากินนะมีใครสนใจแซนด์วิชชิ้นละ300 บาทไหมคะสลัดเกือบ400เอาผลไม้หน่อยไหมเผื่อใครงบน้อยหน่อยเราขอยอมเป็นคนหิวต่อไปค่ะถ้าใครดูบอลโลกนะคะจะรู้ว่าเขามาจัดกันที่กาตาร์เขาดูแบบ proud present มากแต่อย่าลืมนะคะว่าประมาณ 6,000 กว่ารายเนี่ยเขาแบบเสียชีวิตไปเนื่องจากการสร้างสเตเดียม just to be aware who you're supporting กาตาร์ duty free นะคะเป็นร้านที่ปลอดภาษีหรือเปล่าใช่ไปดูกันตอนนี้คือกลิ่นน้ำหอมแบบฟุ้งมากโอ้ยอยากมีผมรับพันเจลมาตั้งแต่เด็กแต่ไม่เคยมีปัญญาจ่ายอยากรู้ว่าเท่าไหร่น่าจะแพงอยู่เหมือนกันนะคะถ้าใครอยากมีผมรับพันเจลมาซื้อที่นี่ได้วงเล็บถ้ามีตังค์เขามีmerchandise เป็นของตัวเองด้วยนะของเล่นฟิกเกอร์เซ็ตมีด้วยส่วนนี้น่าจะเป็นสำหรับ World Cup นะคะมันดูน่ารักนะไม่เริ่มไม่ค่อยแน่ใจถ้าเราจะเป็นเบาหวานก็อยากเป็นเบาหวานแบบมีคลาสส่วนเรานะช็อกโกแลตที่เราชอบที่สุดคือของลินส์นะคะที่มันมีให้หลาย flavor จะให้ผู้ปกครองซื้อให้เท่านั้นจะไม่ยอมซื้อเองเด็ดขาดการเป็นยูทูบเบอร์มันไม่ได้ง่ายค่ะเราต้องสรรหาและประยุกต์ทุกอย่างค่ะไม่ใช่ว่าคนทั้งแอร์พอร์ตก็คือมองเกรซตั้งกล้องมุมนั้นอะ10 นาทีได้ please appreciate my dedication ทุกคนอะไรเรากำลังดราม่าอยู่ไม่ทำไมมันมีเสียงรบกวนเยอะจังเลย anyways ก็คือ I don't want kids หลังจากทริปที่เราไปออกซฟอร์ดวันสุดท้ายที่อังกฤษนะคะซึ่งเราน่าจะลงบล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคนสามารถไปติดตามดูกันได้ว่าบ้างมันเฮฮาขนาดไหนคือแล้วมันออกซฟอร์ดสวยมากทุกคนต้องไป once in a lifetime ประเทศโลกที่1พูดได้แค่นี้แล้วก็หลังจากที่เรากลับมาจากออกซฟอร์ดใช่ไหมก็มาอยู่ลอนดอนกินข้าวกับเพื่อนนะคะเพื่อนเลี้ยงเฮเลนา I love you เฮเลนาเป็นแบบเพื่อนสนิทเราเลยนะคะที่แบบถึงแม้จะมีอายุที่ต่างกันเกือบเท่าตัวแต่ว่าแบบเราเข้ากันได้ดีมากๆแล้วพี่เขาก็เหมือนมี energy เหมือนแบบเด็ก7 ขวบอะ energy เยอะมากพี่สาวแล้วก็พี่สาวเป็นคนที่คิดบวกอยู่ตลอดเวลาแล้วพอเราอยู่ด้วยแล้วก็สบายใจที่จะอยู่ I'm gonna start crying I miss her alreadyร้องไห้ไม่ได้มัสคาร่าไม่กันน้ำตำเนลเปล่าเนี่ยต้องได้แล้วนะตำเนลอะซีดร้องไห้อะ anyways วันนั้นเราถ่ายบล็อกมาฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะว่าแบบมันบันเทิงมากคือคืนนั้นนะฉันกลับเที่ยงคืนแล้วฉันยังไม่เก็บของให้คิดดูทำไมนอน3 ชั่วโมงอินเสิร์ตค่ะ I'm gonna go to Germany
to Royal Opera House. Okay, okay. There's a ballerina. Okay, I pissed off a German. You magic world. You're gonna break something. Don't do it. Cora, what is wrong with you? There's a banquet going on and you just embarrassed yourself in front of a bunch of aristocrats. วันต่อมานะคะเป็นวันศุกร์ที่เกรซจะต้องแบบว่าขึ้นเครื่องกลับแล้วใช่ไหมมันพอมีเวลาตอนเช้าเกรซก็เลยไปเรียนตัดสินใจไปเรียนเพราะอยากจะเจอเพื่อนๆเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแบบทุกคนเราอุตส่าห์แบบหน้าเต็มเพื่อที่มี intention มีจุดประสงค์ว่าฉันจะไม่ร้องไห้หลังจากคลาสจบปุ๊บต่อมน้ำตาแตกทุกรูปเซลฟี่ที่เราถ่ายกับเพื่อนไม่มีรูปไหนที่ไม่มีหยดน้ำตาเลยมีหยดน้ำตาทุกรูปเป็นอ c เซสซอรีเป็นกิมมิคคือเราเห็นเพื่อนร้องไห้เราก็แบบหยุดร้องไห้ไม่ได้ร้องไห้ตลอดทั้งทางที่เราไปร้านไอติมอะคือเหมือนแบบร้านไอติมเป็น destination สุดท้ายร้านไอติมที่เกรซรักที่สุดเป็นที่แรกที่มาตั้งแต่วันแรกที่มาที่นี่เราก็แบบหลงรักร้านไอติมร้านเนี้ยแล้วมันอยู่ใกล้โรงเรียนมากเราก็พาทุกคนไปที่นั่นนะคะจะต้องขอบคุณแบบแคโรลีนาที่แบบจัดหาทุกอย่างอะคือเหมือนแบบบอกเพื่อนทุกๆคนว่าวันสุดท้ายของเกรซนะมาแบบ skip class ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยI'm not sure if she knows like how much that means to me oh my god คือพักมันกับเขาไปแล้วว่าหนักสุดคืออาริยานาเพื่อนคนแรกของเรานะคะซึ่งแบบคือตั้งแต่ที่เจอหน้ากันครั้งแรกคือแบบปุ๊บน้ำตาแตกแล้วหยุดร้องไห้กันไม่ได้เลยทั้งคู่อาริยานาให้จดหมายมาด้วยนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าให้อ่านบนเครื่องก็เลยยังไม่ได้อ่านแต่แบบโอ๊ยอุตส่าห์เขียนจดหมายมาหยุดได้ไหมแต่แบบสุดท้ายแล้วเกรซขอบคุณมากๆอย่างแรกโกยุนินะคะช่วยประสานงานให้เกรซได้มาที่นี่แล้วขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจที่จะมาเลิกรับงานไปประมาณหนึ่งเพื่อที่จะมาใช้ชีวิตขอบคุณที่เกรซแบบรักตัวเองในส่วนนี้ก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็คนดูด้วยที่คอยซัพพอร์ตเกรซในทุกก้าวเลยค่ะแล้วอุตส่าห์แต้มมาพอเลิกแต่มาแล้วเราไปรีวิวสนามบินกันก่อนที่น้ำตาจะแตกมากกว่านี้ก่อนทำไมเท่จังคะต้องว่าวังขนาดนี้ไหมคะมันใส่พานปกติไม่ได้ใช่ไหมมันต้องเป็นอย่างขบวนนี้ใช่ไหมตั้งอะดิไปแล้วเดินก็ได้ A few moments later. تمسك بالمقابر. ด้วยความเป็นเจ้าภาพฟีฟ่าเวิลด์คัพอะเนาะดูแล้วจ้าจะดูแล้วจ้าขวาซ้ายบนล่างมีหมดโอ้โหนิวว้าวอาหารเพิ่มเติมคอนิกมากมายไม่ทราบว่าอันนี้คือไม่แพงใช่ไหมคะอันนี้ก็คอมโบแล้วนะแต่จริงๆถ้าเราคิดดูก็เท่ากับลอนดอนนะซึ่งฉันอยู่ลอนดอนมา3 เดือนหมดไปก็เท่าไหร่อยู่ก็หลายแสนอยู่แล้วเราจะมาคำนวณเรื่องค่าใช้จ่ายทีนึงนะคะตอนนี้อย่าเพิ่งพูดถึงมันเลยมาดูกันว่าสับปะรดง่อยๆสัก3 ชิ้นเท่าไหร่แต่ว่าไม่ได้นะดูดีนะล่าสุดจัดมอเตอร์โชว์ด้วยจ้าอ๋อมันเป็นลัคกี้ดอลแบบชิงรถอะไรอย่างเงี้ยหรอเท่นะเนี่ยเท่มากเลยอ่ะเราก็งงว่านี่คืออะไรอ๋อนี่คือสนามเด็กเล่นร้านหลุยส์วิตตองเท่มากเลยมันเหมือนแบบถูกห่อโดยเอาไปแล้วพูดจะเสียชื่อหมดเลยเขาขายลูกบอลด้วยเบอร์อยากรู้เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะบอกมาเซ่เมื่อกี้มีคนเข้าไปถามราคา$172 KFC แฟสต์ฟู้ดที่ประเมินว่ามันแพงขนาดไหนไก่2 ชิ้นลูกขายไก่2 ชิ้นแต่ไม่มีกระดูกเข้าใจว่าอาจจะแบบแกะกระดูกออกให้แต่$171โอเค Burger King What could possibly go wrong with Burger King Everything is wrong with Burger King น้ำราคากับน้ำจากเครื่องเขาไหนถ้าใครรอเบื่อๆก็สามารถมาซื้อทองได้นะคะอันนี้ถ่ายไปฝากเผื่อมีแฟนบอลท่านใดค่ะจบแล้วนี่ห้องเสื้อมันน่ารักมากเลยทุกคนมันเหมือนแบบว่าห้องของนักเตะจริงๆเลย$270หรือเปล่า เราอาจจะเข้าไม่ถึงแต่ว่ามันเสื้อบอลมันต้อง360เลยเหรอ670 What the hell ค่าว่ามันน่าจะเหมือนแบบว่าของสะสมที่สามารถไปบวกราคาต่อได้ตามโอ my god ตกใจนึกว่าใครเข้ามาเลยเหมือนแบบโฟโต้การ์ดของไอดอลเกาหลีอะไรเงี้ยเราไม่ได้แบบว่า discriminate ความชอบของใครนะคะเราแบบเข้าใจมากๆเลยคนที่ชอบมันชอบจริงๆนะมันก็แบบ generate ความสุขของเขาได้ก็ปล่อยให้เขาใช้เงินตรงนั้นไปนะคะไม่ใช่เรื่องของเรารีวิวห้องน้ำในสนามบินกาตาร์กว้างมากเตะบอลยังได้เลยตรงเนี้ยก็มีซาชิโซะทำไมวะเราคิดถึงสิ่งนี้ค่ะจะกลับไทยแล้วอีก
ชั่วโมงถึงแล้ว ข่าวดีก็คือฉันมาถึงเกตทันเกตยังไม่ปิดนะคะ แล้วก็ข่าวร้ายคือเครื่องดีเลย์ไป 45 นาทีกระจกใสมากไม่มัวเลยเห็นชัดแจ๋วเราจะเป็นคนสุดท้ายขึ้นเครื่องเพราะอยากให้ดูแถว ยังไม่ขึ้น แล้วเราไม่อยากไปนั่งเบียดๆในตรงนั้นเราน่าจะนั่งแบบตรงกลางอะระหว่างสองคนที่เราไม่รู้จักแล้วแบบโอเคเครื่องจากลอนดอนมาโดฮาคือเราเอาศอกไปโดนคนข้างๆประมาณ10 ล้านรอบเขาน่าจะรำคาญเรามากแล้วเราก็เลยอยากจะใช้เวลาบนเครื่องให้มันน้อยที่สุดนะคะฉันจะขึ้นเครื่องแบบช้าที่สุดสรุปตกเครื่องฮาเลยนะรีวิวอีโคโนมีนะคะแบบคร่าวๆคือครั้งก่อนนะเกรซขึ้น business class ของกาตาร์ซึ่งประทับใจมากคือบริการดีทุกอย่างอาหารอร่อยเรากินทั้งไฟล์ที่นั่งกว้างนอนสบายเราคิดถึงโมเมนต์นั้นมากเพราะว่าพอกลับมานั่งอีคอนมีเรารู้สึกแบบอยากตัดขาทิ้งอะมันไม่สามารถยัดขายาว2 เมตรของเกเข้าไปในพื้นที่นั้นได้ส่วนอาหารที่มาเสิร์ฟที่เป็นข้าวเย็นเนี่ยเหมือนแอปเปอร์ไทเซอร์เหมือนแบบใครสักคนที่กินมาแล้วแต่กินไม่หมดแต่มันอร่อยแต่มันแค่แบบอาหารแอนแมนเราควรไปต่อแถวได้แล้วนะเพราะว่าเครื่องจะออกแล้วในอีก45 นาทีอะหลังจากนี้อาจจะไม่สามารถถ่ายอะไรได้เยอะมากหรือว่าพูดอะไรได้เยอะมากนะคะเพราะว่าฉันจะเบียดอยู่ข้างๆ2 ผู้โดยสารอันโชคร้ายที่โชคร้ายนั่งอยู่ใกล้ดิฉันแขนขามันยาวอ่ะเพราะว่าโลเคชั่นตรงที่เราอยู่มันจึ้งมากมันอยู่ใกล้ๆแบบทางเดินนะคะทุกคนเนาะสมมติถ้าอยากไปเข้าห้องน้ำก็คือเดินออกไปได้เลยต้องรบกวนใครแล้วว่าเครื่องที่เราอยู่น่าจะใหม่กว่าไอ้เครื่องที่เรามาจากลอนดอนเพราะว่าทีวีมันชัดกว่าและเสบียงชิ้นเดียวที่เราพกมาจากอังกฤษก็คือขนมกรุบกรอบซึ่งข้างๆเรารับแต่เราจะกินขนมกรุบกรอบกินแบบ ASMR มันเขียนว่า pop not fry ไม่ได้ทอดนะเนี่ยแปลว่า healthy กินเข้าไปค่ะในอังกฤษตอนนี้เป็นเวลาตี 5จริงๆเกควรจะนอนอยู่แต่ว่าเนื่องจากเราเป็นมนุษย์ที่ไม่นอนได้นี่ใช่น้ำจากเทือกเขาฮิมาลายันหรือเปล่าคะไม่งั้นฉันจะกินไม่ได้หรอกหิวน้ำมากขาเราแบบไม่ไหวแล้วซึ่งพยายามเซฟพื้นที่สำหรับคนอื่นให้มากที่สุดเลยแบบว่ามีมารยาทแต่ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่วันนี้รู้สึกว่าหนังตาหนักมากI'm fighting the urge to not fall asleep ไป1 ชั่วโมงดีๆมันก็แบบดับไปเลยอันนี้เราแบบเมื่อยคอมากเมื่อยแค่ข้างนี้เพราะว่าเราเอ็นคอไปข้างจะเอ็นไปข้างนั้นก็ไม่ได้เพราะว่าคนข้างๆเขาเอ็นมาข้างนี้ได้อาหารมาเสิร์ฟแล้วนะคะในลอนดอนเวลา7 โมงส่วนที่ไทยประมาณบ่าย 2นี่คือมื้ออะไรที่มาเสิร์ฟจะมีน้ำแอปเปิลจูสนะคะมีขนมปังโง่ๆ1 ชิ้นเพิ่มสีสันด้วยเนยมีข้าววากาเมะอะไรไม่รู้อะบรอกโคลี1 ชิ้นไก่ค่ะขอโทษนะไม่มีแรงอันนี้เป็นผลไม้น่าจะเป็นแคนตาลูปสับปะรดก็มีให้เหมือนให้รู้เลยว่าตัวเองเป็นเจ้าภาพเวิลด์คัพเป็นคัสตาร์ดนะคะตอนซ่อมอันนี้คืองบไม่พอเป็นกระดาษแทนก้อนน้ำเปล่านะคะอยากให้ดูคันขาของโต๊ะข้างๆที่เห็นเขาตักอยู่คือไข่นะนั่นคือไข่ก้อนอันนี้น่าจะดูดีสุดแล้วสำหรับเรานะอาหารที่แบบดูแอปเปิลไทซิ่งที่สุดอะคือของสายการบินโคเรียนแอร์เราอาจจะแบบจำไปบิสเนสเนี่ยมันก็เลยแบบสแตนดาร์ดสูงตอนนั้นยังเป็นคนรวยตอนนี้คือกลับมาเป็นสามัญชนข้างๆนี้รสชาติเหมือนพะแนงไก่ใช้ได้แต่ยังร้อนไม่พอนะ ข้าวข้างๆเหมือนยังหุงไม่เสร็จแอบแข็งไปนิดนึงนะคะเราชอบข้าวที่นุ่มกว่านี้แต่ว่าเล่นเสาไรซีวีเป็นไซพิสูจน์ได้จากที่นั่งข้างๆนะคะกินหมดเกลี้ยงไปแล้วแต่กินไปเรื่อยก็แอบเลี่ยนมือเหมือนกันนะแต่อร่อยอีก1 ชั่วโมงครึ่งจะถึงไทยแล้วนะคะตอนนี้เป็นสแน็คที่พูดได้มันดู ค่อยน่ากินแต่ว่าเชื่อเถอะว่าอร่อยแน่นอนหรือเปล่ามันเป็นเพปเปอโรนีพิซซ่านะคะตามระบบธรรมเนียมนะคะอยู่ห้องน้ำEconomy Class กันที่เราสามารถไปได้ในเครื่องเนี้ยมันก็มีอยู่ไม่กี่ที่เพราะฉะนั้นอยู่ห้องน้ำค่ะมีกระจกบานใหญ่แล้วก็มีไฟนะคะเผื่อแบบสามารถแต่งหน้าได้กระจกบานใหญ่มากเลยเนาะข้างๆจะมีที่แบบไว้เสื้อผ้ากระเป๋าอะไรอย่างนี้ประตูตรงนี้แล้วก็อันนี้เป็นลูกบิดอันนี้เป็นซิงค์น้ำนะคะที่เหมือนว่าจะตันด้วยความEconomy Classมีประมาณ500 คนมั้งเราจะเป็นผิดก๊อกน้ำออโตเมติกบูล้างมือแก้วน้ำสำหรับแปรงฟันอันนี้อะไรอ่ะเป็นสเปรย์ฉีดห้องน้ำเลยค่ะอันนี้เป็นคำถามนะมีทิชชู่เปเปอร์ทาวล์โอ้ยเปเปอร์ทาวล์เว
เราไม่ชอบเสียงโถส้วมเพราะว่ามันแบบเสียงดังใช่ไหมเราต้องอุดหูทุกรอบอะข้างนี้มีกระจกอีกบานหนึ่งจะจบการรีวิวค่ะรับซื้อที่นั่งจ้าถึงเมืองไทยแล้วร้อนมากประเทศอะไรวะเนี่ยนี่มันหน้าหนาวนะเว้ยOh wow, does it feel good to be back? ตื่นเต้นเจอพ่อเราจะร้องไห้ไหมเริ่มละน้ำตาละเริ่มมาละหนังสือเดินทางคนไทยรู้สึกแบบแปลกใหม่นิดนึงเพราะว่าทุกคนใส่แมสตอนเราอยู่ตอนไม่มีใครใส่แมสฉันก็แบบฉันต้องใส่หรือฉันไม่ใส่หรือฉันหรือว่ายังไงแต่ว่าน่าจะต้องใส่แหละโควิดระบาดที่นี่อย่างมากมายตามที่คุณพ่อบอกไว้ร้อนมากอบมากนี่คือเหงื่อหยดแรกในรอบ3 เดือนเรามาจากติด-4ด้วยแล้วมาตอนนี้คือ32ค่าตัวรถ50 บาทปอนด์กว่าเราจ่ายนู่น5 ปอนด์10 ปอนด์ ไปยุโรปทำน้ำที ยูโรนึง แพงมากค่าห้องน้ำก็ต้องจ่าย ตอนนี้คือแบบอะไรก็ตามถูกหมดแล้ว เราพร้อมที่จะจ่ายทุกอย่างแล้ว อาหารจานละ500-600แล้วก็ผ่านมาแล้ว เจอกันหมูกระทะแล้วเราให้คุณพ่อฟังว่าเราโดนล้อเรื่องสำเนียงอเมริกันแบบบ่อยมากคือไม่เชิงแบบว่าบูลลี่นะแค่แบบว่า Grace is always speaking in her strong American accent หรือว่าแบบเราไปจ่ายตังค์แคชเชียร์เขาพูดอย่างแรกคือ Are you American ครูก็จะชอบพูดว่า Grace is born and raised and breathed in American คิดถึงอ่ะโคนก๋วยจั๊บน้ำใสราคา2 ปอนด์ค่ะ เอาธรรมดาแล้ว and tap water please so full it's not just salt and pepperผมมันมากเลยขอให้ทุกคนได้ทนสภาพเราไปนะคะใกล้ถึงบ้านละพริกไทยหมูกรอบนะคะต้องมีของหวานด้วยน้ำจิ้มกรอบ1 ปอนด์ค่ะ It's Asian approvedคือข้างในอะเกใส่ทีเพกเพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเหมือนเตาอบแต่เราต้องคิดว่าตอนนี้ติด-4ถ้าเราคิดว่าติด-4มันก็จะติด-4หนาวมากเลยแล้วว่าที่เราคิดถึงมากที่สุดอาหารไทยแล้วก็อาหารที่คุณย่าทำคุณย่าดูอยู่เปล่าคุณย่าบอกอีเด็กนี่จะให้ทำอาหารให้กินอีกอะ คิดถึงคุณย่าค่ะก็คิดถึงอาหารที่คุณย่าทำเหมือนกันยอรบุญง่วง อะไรค่ะทุกคนแล้วนั่นจะเป็นทั้งหมดของเราในคลิปวิดีโอนี้นะคะเดี๋ยวเราติดตามดูกันเลยว่าพรุ่งนี้ทำอะไรกันบ้างวันนี้ไปแล้วค่ะ